วัสดีครับมาต่อกันในส่วนที่3นะครับในเรื่องของเครื่องมือ AI เฉพาะทางเช่นโน้ตบุ๊ก LM และเครื่องมือค้นคว้าเชิงวิชาการหลายๆคนนะครับอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับโน้ตบุ๊ก LM หรือหลายๆคนนี่ก็อาจจะฟังผ่านหูมาบ้างหรือว่าอยู่บนโพสต์บนโซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่บ้างส่วนตัวแล้วมองว่าโน้ตบุ๊ก LM เนี่ยจะเป็นตัว AI เฉพาะทางที่น่าใช้มากนะครับมาดูหน้าจอกันเลยครับว่ามันเป็นอย่างไรจากหน้าจอที่เห็นนะครับก็จะเป็นโน้ตบุ๊ก LM ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของ Google นะครับถ้าเกิดว่าเราเข้ามาตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าถ้าเราเลื่อนลงมาด้านล่างนี่ครับโน้ตบุ๊ก LM อยู่ตรงนี้แล้วนะครับเรากดเข้ามาใช้ได้เลยพอเรากดเข้ามาใช้หน้าจอนะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับมันจะมีตั้งแต่ create new notebook นะครับแล้วก็เป็นเนื้อหาที่เราเคยลองทำมาก่อนสำหรับว่าถ้าเรา create new notebook ใช่ไหมครับมันก็จะขึ้นหน้าจอมาเป็นแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเขาจะบอกว่าให้เราเนี่ยเอาไฟล์อะไรก็ได้มาอัปโหลดนะครับซึ่งเขาจะบอกเลยว่า PDF ก็รับนะครับ Image ก็รับ Doc ก็รับแล้วก็อื่นๆนะครับอีกเยอะแยะสามารถที่จะรองรับมาได้แล้วก็จะมีหน้าจออื่นๆอยู่บน environment ตรงนี้ให้เราลองทำเดี๋ยวเราลองกลับมาดูอันที่ว่าผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วกันดูนะครับอันนี้คือหน้าจอของอันที่ผมเคยทำไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ดูคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวจะมีหัวข้อที่ว่าเราลองฝึกกันทำใช้จริงนะครับเราจะเห็นว่าตรงฝั่งซ้ายมือนะครับมันมีในส่วนของ resource นะครับหรือว่าพวกเอกสารต่างๆที่ผมเนี่ยลองใส่เข้าไปนะครับตรงกลางนะครับก็จะเป็นการสรุปข้อมูลเบื้องต้นจากเอกสารที่ผมใส่ไปทั้งหมดแล้วก็เป็น Studio ซึ่งเราสามารถที่จะทำอะไรได้หลายรูปแบบนะครับอยากให้ดูอันนี้นิดเดียวครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่ามันสามารถที่จะสร้างรูปภาพหรืออินโฟกราฟิกได้อย่างสวยงามและรวดเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็อื่นๆนะครับตรงนี้ถามว่าดีตรงไหนครับมันดีต่อการที่ว่าเราเนี่ยสรุปข้อมูลทำอินโฟกราฟิกนำเสนอหรือว่าทำอื่นๆนะครับแม้กระทั่งทำคลิปวิดีโอก็ยังทำได้เลยครับอย่างไรก็ตามในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอย่างชัดเจนนะครับในเรื่องของการฝึกใช้จริงนะครับแต่ว่านี่คือตัวอย่างนะครับสำหรับการใช้ AI แบบเฉพาะทางนะครับสำหรับงานบางประเภทนะครับส่วนสุดท้ายครับสำหรับในท็อปิกที่2นี้ก็คือหลักการเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสมกับงานและบริบทในการใช้งานหลักการเลือกใช้นะครับอันที่1เลยครับคุณต้องเข้าใจก่อนครับว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่หรือว่างานของคุณเนี่ยเป็นงานประเภทไหนนะครับเป็นงานประเภทอธิบายแนวคิดหรือเขียนข้อความหรือเปล่านะครับเช่นคุณต้องอาจจะเป็นบล็อกเกอร์ของพวกเพจ Facebook หรือว่าของหน่วยงานหรือเปล่านะครับหรือคุณเนี่ยเป็นหน่วยวิจัยหรือเปล่าหน่วยช่วยค้นคว้าข้อมูลสนับสนุนทางด้านของข้อมูลหรือเปล่าคุณต้องถามตัวเองถูกนะครับผมตอบให้ไม่ได้หรือว่าคุณเนี่ยเป็นฝ่ายในเรื่องของการสร้างสื่อวิเคราะห์เอกสารเป็นฝ่ายแบบที่ว่าช่วยในการตัดสินใจหรือเปล่านะครับคุณก็ต้องดูตัวเองก่อนว่าคุณอยู่ในหมวดไหนนะครับถ้าเป็นงานเชิงอธิบายแนวคิดเขียนข้อความผมแนะนำ2อย่างครับคือ ChatGPT กับ Gemini ครับผมถือว่าโอเคเลย2ตัวนี้มีทั้งแบบฟรีและไม่ฟรีแต่ Claude เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีเงินสักหน่อยก็โอเคนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างจำกัดสำหรับแบบใช้ฟรีนะครับงานค้นคว้าข้อมูลนะครับ Perplexity อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับถือว่าใช้ ChatGPT กับ Gemini ก็โอเคครับแต่ว่าอยากให้ลองเปิดใจใช้ Perplexity ดูบ้างนะครับก็จะเห็นว่ามันมีทางเลือกอื่นนะครับไม่ใช่จำกัดอยู่แค่2เจ้าหลักนะครับงานสร้างภาพประกอบอันนี้ผมต้องขอบอกเลยว่า Gemini เนี่ยสร้างภาพประกอบได้อาจจะถูกใจคนไทยมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แนะนำว่าถ้าเป็นงานสร้างภาพประกอบนะครับใช้ Gemini ครับผมตรงกับงานแน่นอนซึ่งตรงนี้ก็เกี่ยวข้องกับการใช้โน้ตบุ๊ก LM ด้วยนะครับในการสร้างภาพประกอบหรืออินโฟกราฟิกที่ปัจจุบันนิยมกันมากในการใช้สรุปข้อความนะครับความสำคัญของ Prompt Engineering ครับคือที่ผมบอกมาทั้งหมดนะครับถึงแม้เราจะมีเครื่องมือดีไม่ดีอะไรอย่างไรแล้วนะครับคำสั่งครับผมคำสั่งที่เราจะใช้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญซึ่งในเรื่องของ Prompt Engineering ตรงนี้นะครับถ้าเราใช้เป็นอย่างถูกต้องนะครับเราก็จะได้เนื้อหาหรือข้อความที่เหมาะสมกับเรานั่นเองซึ่งก็จะดูในส่วนนี้ได้ที่บทที่3นะครับสำหรับบทนี้ก็จะพูดคร่าวๆแค่ตรงนี้ทีนี้แหละครับอยู่ที่พวกเราแล้วล่ะครับว่าเราจะเลือกใช้อะไรดีให้เหมาะกับเศรษฐกิจของเรานะครับ ChatGPT ไหมนะครับ699 บาทครับแบบโปร Claude 530 บาทครับสูสีกันเหมือนพอสมควรนะครับ Copilot บอกแล้วครับว่ามันฟรีนะครับแต่ก็ของฟรีมันก็ไม่ได้ว่าดีทั้งหมดนะครับ Perplexity 530นะครับแล้วก็ Gemini 750นะครับทีนี้พวกคุณก็ต้องดูแล้วครับว่า
เงินในกระเป๋าของคุณเงินสนับสนุนจากหน่วยงานหรืออื่นๆเป็นอย่างไรนะครับถ้าเกิดว่าบอกตรงๆว่าถ้าเงินไม่พอนะครับก็ใช้ของฟรีนะครับแต่ว่าก็ต้องบริหารจัดการให้ดีนะครับอีกประเด็นที่สำคัญก็คือว่านั่นแหละครับอย่างที่บอกว่าจะเลือกใช้เครื่องมือแล้วก็ตามนะครับพร้อมหรือคำสั่งที่เราเขียนส่งเข้าไปเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นในบทถัดไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการทำ prompt engineering หรือว่าการปรับปรุงคำสั่งอย่างไรให้เหมาะสมกับงานแล้วก็สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดแล้วมาติดตามกันตอนถัดไปครับ prompt engineering